ประมาณ7 โมงเช้าแล้วก็รอกระเป๋าอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะกว่าจะได้กระเป๋าครบทั้ง2 ใบแล้วก็เดินออกมารอรถแล้วก็ขึ้นรถมาที่โรงแรมแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวลงไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็กลับมานอนตื่นนอนก็ไปหาข้าวกินต่อคืออยากบอกว่าตอนนี้ร่างกายรู้สึกรวนมากเลยแล้วแบบรู้สึกดูตาดิแบบง่วงมากแต่คือแต่คือแบบก็ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยยังคิดว่าแบบนี่เราอยู่อเมริกาแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าพาวมาทำอะไรที่อเมริกานะคะอ่าครั้งก่อนเนี่ยพาวเคยทำคลิปเกี่ยวกับการไป work and travel ซึ่งพาวเนี่ยเคยไป work มาแล้ว2 ครั้งครั้งนี้ก็เลยอยากกลับไปอีกแต่นะคะแต่กลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเรียนจบแล้วพอเรียนจบปุ๊บอะมันก็จะไป work ไม่ได้ถูกปะพอไป work ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมาหาโปรแกรมอื่นอะไรเงี้ยบางคนเพื่อนเราบางคนก็ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยบางคนก็ไปอะไรนะเอ่อไปออแพร์ซึ่งไปออแพร์เนี่ยพาวก็เคยทำเรื่องไปออแพร์นะแต่ตอนนั้นคือแบบเหมือนติดอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยไม่ได้ไปสอบขับรถยนต์ไม่ได้ไปสอบขับรถยนต์ก็เลยไม่ได้ไปแต่เก็บชั่วโมงเลี้ยงเด็กอะไรครบหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพับไปตอนนั้นยุ่งกับการเรียนด้วยนิติศาสตร์ช่วงปีสุดท้ายมันก็จะแบบปวดหัวนิดนึงอะไรทำนองนี้พาวก็เลยเหมือนพักไปก่อนพอพักไปก่อนตอนนั้นพาวก็เลยหาข้อมูลไปหาข้อมูลมามันก็จะมี2 โปรแกรมที่น่าสนใจเลยก็คือ Work and Holiday ของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ซึ่งมันเป็นโครงการระหว่าง government to government นะคะของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลออสเตรเลียแล้วก็ตัวนิวซีแลนด์เนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันจำกัดเขาเรียกว่าอะไรนะมันจำกัดโควต้าซึ่งมันจะเอาแค่เหมือนถ้าออสเตรเลียมันจะเอาปีละ500 คนแต่ถ้าเป็นนิวซีแลนด์เนี่ยปีละ150ซึ่งคนที่จะไปตัวเนี้ยมันก็ต้องมีผล IELTS เข้าใจปะคือยูต้องไปสอบ IELTS เว้ยถ้าเป็นตัวออสเตรเลียเนี่ยยูต้องผ่านทุกพาร์ทเนี่ยคือ 4.5แล้วก็ถ้าเป็นตัวนิวซีแลนด์เนี่ยเอาแบบผลรวมๆเนี่ยให้ได้ 4.5 มันก็ยังพอโอเคไงตอนแรกพาวก็ไปสอบตัวนี้คือแบบโจ๊กมากเว้ยคือแบบทำงานอยู่เกาะหลีเป๊ะก็รู้ปะเวลานอนก็จะไม่มีอยู่แล้วอ่านหนังสือก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแทบไม่ได้อ่านก็เลยแบบว่าเหมือนเอาความรู้เก่าไปสอบอะไรเงี้ยคือทุกอย่างออกมาดีหมดเลยค่ะยกเว้นตัวเดียวนะคะทุกคนจะตกม้าตายตัวนี้เลยก็คือพาร์ทอ่านเพราะอ่านไม่ทันคือเหมือนพาร์ทพูดเนี่ยพาวได้ประมาณ6listening เนี่ยได้ประมาณ5แล้วก็อีกตัวหนึ่ง writing เนี่ยก็ได้5แต่นะคะแต่ไอตัวเนี้ยที่ตกเนี่ยน่าจะไอตัวนี้แหละจะไม่ได้เหมือนกันตัวเนี้ยได้4คือแบบอ๋อแล้วก็เลยโอเคไอไม่กดโควต้าปีนี้แล้วเพราะว่าถ้าจะไปสอบใหม่มันสอบไม่ทันแล้วค่าสอบเนี่ย5-6 พันก็ถือว่าเยอะนะ5-6 พันเนี่ยเอาไปแบบเที่ยวได้เลยอะก็เลยแบบมันคือถ้าเราสมมติเราไปกดนิวเนี่ย150 คนปีนี้รู้สึกจะเต็มภายใน5-10 นาทีได้คิดดูคือแบบมันก็ไม่ง่ายป่ะที่จะแบบว่าอันนี้ไปอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือตัวสุดท้ายตัวเลือกสุดท้ายก็คือว่าการไปทำงานบนเรือสำราญจ้าซึ่งตอนแรกก็คือคิดว่าจริงๆเราก็ทำงานสายโรงแรมอยู่แล้วลองไปสัมภาษณ์เรือสำราญดูไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เสียหายอะไรถูกปะก็เลยตัดสินใจตอนนั้นเซิร์ชเจอของ CTI Thailand นะคะกับบาเฮียอะไรสักอย่างนี่แหละเจอ2 ตัวนี้ก็เลยแบบว่าก็เลยหาดูตามแมปข้อมูลดูพันทิปไว้ใจได้ไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือการที่พาวจะแบบจะไปทำอะไรเนี่ยพาวเซิร์ชข้อมูลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโครงการ work and travel work and holiday แล้วก็ตัวเรือสำราญเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลือกไปกับคนที่เราไว้ใจใช่ปะอะไรประมาณเนี้ยพาวก็ไปเซิร์ชมันก็โอเคนะอะไรเงี้ยในพันทิปอะไรก็แบบเขียนไว้ก็กลางๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลวร้ายก็คือก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูแล้วเขาก็น่าจะดูแลเราดีเลยณตอนนั้นนะคะณตอนนั้นที่แบบเราหาข้อมูลมาก็เลยตัดสินใจลองไปที่ CTI ก่อนเพราะว่า CTI มันไปง่ายตอนนั้นมันอยู่ที่แถวหลังสวนก็คือนั่ง BTS ไปลงชิดลมแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ20 บาทก็เลยแบบไป
ไปด้วยความที่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากถึงหน้าจะไม่สวยแต่ฉันก็จะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนสวยอะไรประมาณนี้แล้วก็คิดว่าเราก็คงจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งก็เลยเดินถือเรซูเม่กับ CV นะคะเดินไปสัมภาษณ์ที่ CTI ตอนนั้นก็จะเป็นเหมือน pre interview นะคะแล้วก็สัมภาษณ์ก็จะเจอกับพี่เบนซ์ซึ่งเป็นเจ้าของหรือเป็นแบบประมาณ MD ของ CTI ตอนนั้นนะคะตอนนี้ก็น่าจะเป็นพี่เบนซ์อยู่ก็แบบพี่เบนก็สัมภาษณ์สัมไปสัมมางานโรงแรมหรืองานเกี่ยวกับ hospitality อะไรพวกเนี้ยมันมีอะไรมากกว่าอันนี้อาหารเรียกว่าอะไรนู่นนี่นั่นคือมันจะมีดีเทลเยอะมากแล้วทำให้รู้สึกว่าพี่เขาบอกว่าโอเคความมั่นใจตัวเองเนี่ยของพราวเนี่ยสูงโอเคแบบเหมาะกับงานเรือมากเลยแต่ว่าพราวยังขาดในส่วนของ knowledge พราวก็เลยตอนนั้นพราวก็เลยตัดสินใจแบบเหมือนเราจะต้องทำยังไงอะเราไม่มีความรู้ในด้านนี้ตอนนั้นก็แบบว่าเหมือนตอนนั้น CTI เขาก็แบบว่าเขาเรียกว่าเปิดโปรแกรมอะไรประมาณนี้เนาะเปิดโปรแกรมให้กับคนที่อยากจะไปเรือแต่ไม่มีความพร้อมที่จะไม่มีความพร้อมไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลยเขาก็มีเปิดสอนก็คือชื่อว่า House of Hospitality Thailand International Thailand ประมาณนี้แหละมันก็จะมีตัวย่อว่า HOH International ฮะแล้วก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเรียนไอก็จะเป็นคนแรกรุ่นแรกเลยที่เรียนที่นี่ตอนนั้นก็ยังไม่แยกสาขานะคะว่าจะเรียนเป็นตัว Cocktail Bartender หรือว่าอะไรก็ตามแต่นู่นนี่นั่นตอนนั้นค่ะก็เรียนเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ overall course ก็จะเรียนตั้งแต่ service how to serve how to greet the guest ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเบียร์ก็คือพวกเบสิกทุกอย่างก็เรียนหมดเลยเบียร์ไวน์รสชาติความเป็นมาความแตกต่างอะไรประมาณนี้แล้วก็การทำค็อกเทลก็เลยตัดสินใจเรียนได้จ้าตอนนั้นก็เรียนประมาณ 30,000 บาทแต่ที่ทำให้เราตัดสินใจเรียนได้ง่ายขึ้นเลยตอนนั้นก็คือมันเป็นคอร์สที่แบบว่าพี่ก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่ากลับมาแล้วแบบรู้สึกลืมอยากกลับไปทบทวนเนี่ยคือเข้าไปเรียนได้ตลอดเวลาเราก็เลยแบบว่ามีพี่จ๋าซึ่งเป็นรุ่นพี่มหาลัยที่แม่ฟ้าหลวงเขาก็ให้คำแนะนำเราก็เลยน่าสนใจอ่ะแล้วก็เลยตัดสินใจแบบแม่เราจะออกจากงานที่เชียงรายนะคะมาเรียนที่นี่แล้วก็ตอนนั้นประจวบเหมาะกับพราวได้งานที่อามารีบูรูวาร์ดพอดีเลยตำแหน่งเกี่ยวกับบาร์แอทเทนแดนต์ก็คือเกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่เชียงรายแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพนะคะพราวก็เรียนอยู่ประมาณเดือน2 เดือนก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับคาร์นิวัลนะคะตอนนั้นก็จะเป็นเรือที่แบบว่าทุกคนอยากไปมากๆซึ่งพราวก็ตอนนั้นไม่มีความรู้ในหัวเลยว่าคาร์นิวัลคือเรือของอะไรยังไงขึ้นยังไงไปที่ไหนอะไรยังไงแต่เหมือนว่าเราเรียนมาปุ๊บเขาก็บอกว่าลองไปสัมภาษณ์ดูเขาก็จะเอาแบบแบล็กกราวด์ของคาร์นิวัลมาให้เราอ่านนะคะแล้วก็แบบว่าคือแบบเหมือนเตรียมตัวแล้วว่าคนที่มาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาประมาณไหนเราต้องตอบยังไงถึงจะแบบเอาชนะใจของเขาได้อะไรเงี้ยคือการที่เราเข้ามาเรียนที่โฮเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนเรามีตัวช่วยที่ดีเข้าใจปะเหมือนเรามีพี่เลี้ยงที่คอยประกบเราตลอดเวลาแล้วเขาก็จะคอยสังเกตว่าเราอ่ะมีข้อจุดอ่อนจุดแข็งอะไรยังไงแล้วเขาก็จะประมาณเข้ามาเพื่อที่จะโซฟในส่วนของเนี้ยมาแก้ไขปรับปรุงให้เรากลายเป็นคนที่พร้อมหรือว่าพร้อมที่จะไปทำงานบนเรือได้อะไรทำนองเนี้ยตอนนั้นพาวก็เลยตัดสินใจไปสัมภาษณ์ก็เลยตัดสินใจแบบว่าพี่เป๊กกี้พาวอยากสัมภาษณ์ตัวของ Carnival พี่กี้ก็โอเคงั้นพาวเตรียม CV มานะเตรียม whatever นู่นนี่นั่นแล้วก็ทำแบบวิดีโออินเทอร์วิวก็เลยทำตัวเนี้ยแล้วก็ส่งไปใช่ไหมคะแล้วก็แบบเหมือนผ่านเข้าไปสัมภาษณ์ในวันจริงพี่เป๊กกี้ก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับว่าอยู่ต้องแต่งตัวยังไงนะอยู่ต้องแต่งหน้ายังไงผมอยู่ต้องทำยังไงความประทับใจแรกอยู่ต้องทำยังไงคือแบบพี่เป๊กกี้เทรนให้ทุกอย่างเลยนะตอนนั้นนะพอถึงวันสัมภาษณ์จริงๆอ่ะคืออยากบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่าไม่มีใครอยากจะเป็นคนแรกถูกต้องปะก็เลยแบบเหมือนแบบผลัดกันไปผลัดกันมาแล้วก็สุดท้ายก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งเข้าไปก่อนสัมภาษณ์แล้วก็ออกมาชี้ผ่านจ้านี่ก็เลยบอกว่าเอาวะยังไงก็มาแล้วนี่สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์หลังก็ต้องสัมภาษณ์อยู่ดีปะก็เลยแบบเดินเข้าไปเป็นคนที่2ค่ะแล้วก็แบบว่าเข้าไปปุ๊บก็ยิ้มแล้วก็ตื่นเต้นแบบพูด
อะไรไม่ถูกก็ได้แค่แบบ good morning sir บลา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 นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็เขาก็ถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับว่าไหนเอออะไรนะยูลองยกตัวอย่างของไวน์ขึ้นมาให้ไอดูได้ไหมว่ามีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างลองอันไหนถ้าเป็นกาแฟตัวนี้เป็นยังไงด้วยนะเขาก็เหมือนชวนเราคุยอ่ะก็ไม่เชิงสัมภาษณ์ณตอนนั้นนะตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระดับความยากเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่แน่ๆเลยเนี่ยเขาก็ถามเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับงานด้านบริการงานด้านเกี่ยวกับ F&B อะไรทำนองเนี้ยเพราะเราไปตำแหน่งเนี้ยเราก็ต้องมีความรู้ในด้านนี้ถูกปะแล้วก็เหมือนตอนนั้นพอผ่านปุ๊บพาก็ไปจ่ายเงินค่าดำเนินการให้กับทาง CDI เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าเพราะว่ามันเจอ 20,000 กว่านี่ก็คือตัววีซ่าอะไรก็อยู่ในนี้หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอทำตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอไปจ็อบมาเนี่ยพาก็ไปทำวีซ่าอเมริกาตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาอยู่เกินหรือว่าไม่เคยแบบว่าเหมือนอะไรที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ยก็แบบเจอตอนนั้นน่าจะแมทธิวนี่ละมั้งนางก็ถามแหละว่ายูไปอเมริกาเหรอเหมือนชื่อยูเหมือนอีกคนเลยตอนนั้นคือไปเปลี่ยนชื่อแล้วจากอัฏฐพิญญามาเป็นเพชรพนารายณ์นะคะแล้วก็เลยโดนนางดุว่ายูเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนพาสปอร์ตอะทำไมยูไม่เอาเล่มเก่ามาแล้วก็แบบคิดในใจต้องเอาเล่มเก่ามาเหรอแต่ว่าไม่ได้พูดออกไปนะก็เลยว่าI'm really sorry about that ก็เลยแบบบอกว่าถ้ามาทำข้างหน้าเนี่ยยูต้องเอาพาสปอร์ตเล่มเก่ามานะถ้ายูเปลี่ยนพาสปอร์ตแล้วก็แบบโอเคนางก็บอกมันก็สแตมป์ให้ผ่านเลยแล้วก็แบบว่าเหมือนแล้วก็อวยพรให้เราแบบว่าขอให้สนุกกับการไปทำงานและท่องเที่ยวในอเมริกานะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าก็ถามว่าแค่นี้เหรอนางก็บอกแค่นี้แล้วก็ก็เดินออกมาแบบงงๆว่าผ่านแล้วเหรอพูดแล้วก็ฮาเรื่องเนี้ยแล้วก็หลังจากนั้นพอได้วีซ่ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำเกี่ยวกับ C-Man Book อันนี้จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ก็น่าจะหลักพันนี่แหละแล้วก็ C-Man Book แล้วก็อบรมของ STCW ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความรู้ในด้านความปลอดภัยเบื้องต้นที่แบบว่าที่คนไปทำงานเรือหรือคนที่เป็นลูกเรือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเรือสำราญหรือลูกเรือพาณิชย์เนี่ยจะต้องมีก็เลยไปอบรมอันนี้น่าจะหมดประมาณ10,000ต้น12,000 13,000เนี่ยจะไม่ได้แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ปุ๊บก็ลองตรวจร่างกายแต่ตอนนั้นคือพราวเนี่ยมีปัญหาที่บ้านมีปัญหาก็เลยทำให้เราต้องระงับเรื่องนี้ไปพราวก็เลยไปคุยกับที่ CDI ว่าขอเลื่อนได้ไหมอะไรเงี้ย CDI ก็เลยให้เราทำเมลส่งไปที่ตัว Carnival ขอเลื่อนพราวก็เลื่อนมาประมาณ 2-3 ปีก็จะเห็นว่าช่วงนั้นพราวไปอยู่เกาะหลีเป๊ะก็เลยเลื่อนเรารู้สึกว่าทุกอย่างมาลงตัวแล้วนะที่บ้านเราก็โอเคแฮปปี้ที่จะให้เราไปอยู่เมืองนอกแล้วไปทำงานไปหาประสบการณ์ที่เมืองนอกใช่ปะเราก็เลยทำเรื่องขอกลับไปก็คือส่งเมลไปที่ Carnival อะไรเงี้ยเขาก็ให้เราไปติดต่อกับเอเจนต์ที่ไทยที่เราเดินเรื่องไว้อะไรเงี้ยแล้วก็อยากบอกว่าที่ CDI ดูแลพาวดีมากตั้งแต่วันแรกที่พาวเข้าไปสัมภาษณ์ก็คือช่วง 2-3 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้คือเราจริงๆแล้วมันก็ผ่านมานานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังแบบว่าโอเคเขาก็ติดต่อให้อย่างเงี้ยพี่ทิพย์ก็แบบว่าโทรให้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบช่วงนั้นเรารู้สึกเกรงใจมากเพราะเราโทรทียิกเลยแต่คือด้วยความที่แบบเราไม่รู้ไงว่าระยะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็เลยแบบว่าก็พอตอนหลังๆพอได้เมลปุ๊บพี่ทิพย์จัดการให้แล้วค่ะก็เลยเว้นก็คือเดือนนึงโทรสักครั้ง2 ครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นพี่ทิพย์ก็บอกว่าเนี่ยก็มีตอบกลับมาแล้วนะยูก็สามารถที่จะไปตรวจสุขภาพได้เลยคืออันเนี้ยพูดแล้วก็จะร้องไห้บอกไว้เลยไม่รู้มาก่อนเว้ยว่าตัวเองเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วก็ตอนที่ตรวจร่างกายที่ทำSTCW เนี้ยที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องหลังนะเพราะว่าพาไปตรวจร่างกายใช่ไหมที่แบบประมาณช่วงเดือนมีนาคมว่าเมษายนเนี่ยจะไม่ได้แล้วเหมือนกันก็คือหมอคือตรวจเลือดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วหมอก็บอกว่าตอนที่เราไปตรวจกระดูกสันหลังไปเอ็กซเรย์ปอดหมอว่ายูมีปัญหาเรื่องหลังนะกระดูกสันหลังยูคดประมาณ27 องศาเราก็แบบว่าเหมือนแล้วมันจะยังไงเหรอคะเราก็เลยถามหมอไปตรงๆหมอว่าเรือเนี่ยเขาจะไม่เอาเด็กที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังคดมากกว่า25 องศาหรือ20 องศาเนี่ยไม่แน่ใจแล้วพาวเนี่ยเกินไปค่อนข้างเยอะหมอพูดงี้แต่ว่าผลเลือดแล้วก็ผลตรวจอย่างอื่นเนี่ยของพาวเนี่ยปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องหลังแล้วก็เราก็เหมือนยูเข้าใจป่ะเราจ่ายค่าตรวจร่างกายเนี่ยประมาณ15,000 16,000เนี่ยจะไม่ได้แล้วเหมือนกันแล้วก็แบบว่าเหมือนคือแบบ
ฉันจะไม่ได้ไปหรอแล้วถ้าสมมติว่าถ้าพาวรู้มาก่อนว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องหลังอะแล้วเรือจะไม่เอาใช่ปะก็จะไม่ดันทุรังเว้ยที่จะแบบเดินเรื่องต่อเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้แต่หมอก็แบบเหมือนมองหน้าเราแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอก็จะพิสูจไปให้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ลองดูว่าทางเรือจะว่ายังไงตอนนั้นพาวเดินออกมาคือแบบน้ำตาไหลเยอะๆแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะคือแบบสิ้นหวังอะคือเหมือนผิดหวังทุกอย่างโลกแบบถล่มทลายค่ะก็เลยแบบคิดในใจก็โทรไปหาแม่บอกแม่คงจะไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหลังแล้วก็คิดไปคิดมาอะไรเงี้ยว่าเรามีปัญหาเรื่องหลังได้ไงวะก็เลยคิดย้อนกลับไปตอนที่สมัยเรียนนะคะพาเป็นคนที่แบบแบกหนังสือเยอะมากแล้วชอบแบกบ่าข้างเดียวไงแล้วมันก็ถ่วงอันตรายนะอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบพันธุกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พาวคิดว่าบ้านพาวเนี่ยไม่มีใครเป็นกระดูกสันหลังคดเลยหรือว่านู่นนี่นั่นแต่ว่าหมอบอกว่าสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดอะไรเงี้ยแต่พาวคิดว่าการที่เราแบกของหนักแล้วบาลานซ์ร่างกายเราไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาก็ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็เลยตอนนั้นก็คือแบบเหมือนช่างแม่งนู่นนี่นั่นเลยเราก็คงแบบแล้วแต่ละกันถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เนี้ยไม่คาดหวังแล้วตอนนั้นคือเหมือนปลงอะเข้าใจปะแบบคิดคือเหมือนตอนนั้นคือแบบเหมือนเข้าใจโลกอยู่อย่างนึงคนเราถ้าไม่คาดหวังเราก็จะแบบว่าไม่เป็นทุกข์เราก็จะไม่ผิดหวังตอนนั้นคือแบบลาออกจากงานมาแล้วก็มาอยู่บ้านไอ้ก็เที่ยวเลยค่ะจองทริปเที่ยวแบบกระหน่ำหวั่นไหวเลยแล้วก็อะไรนะปลูกผักอยู่บ้านเลี้ยงแมวจริงเว้ยก็แบบป้อนนมให้แมวป้อนนมให้แพะดูวัวดูแพะขายแพะอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นชีวิตที่พาพูดเลยว่า2 เดือนที่พาออกจากงานมาเนี้ยพามีความสุขมากคือทำงานแบบไม่ต้องคิดอยู่เข้าใจปะใช้ชีวิตเหนื่อยวันนี้เหนื่อยไอ้ไม่อยากทำงานก็ไม่ทำงานก็เลยแบบมีความสุขมากเลยแล้วเราก็เลยแบบลืมไปเลยเรื่องเรือสำราญจ้าจนแบบวันหนึ่งเนี้ยแบบแม่บอกว่าลองโทรไปเช็คดูซินี่ก็ผ่านมาตั้ง1 เดือนแล้วว่าอยู่ได้ไหมตอนนั้นก็แบบว่าก็เลยลองโทรไปปุ๊บพี่ที่บอกว่าเนี่ยใบนี้อยู่มาแล้วนะใบ LOE อยู่มาแล้วอะไรเงี้ยก็บอกว่าเหรอคะหนูยังไม่ได้เมลเลยพี่บอกว่าก็เลยถามพี่ว่าแล้วบินเมื่อไหร่อะคะพี่บอกว่า15 นี้ก็คือ15 สิงหาคมพาวบินพาวบอกตอนนั้นพาวรู้เรื่องก็น่าจะช่วงประมาณวันที่8วันที่9หรืออะไรสักอย่างเนี่ย7 8 9ช่วงนี้แหละ3 วันนี้แหละเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยว่าไม่ได้เตรียมตัวกระเป๋าก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะของก็ยังไม่ได้ซื้อก็เลยถามพี่ทิพย์ไปว่าเลื่อนได้ไหมคะพี่ทิพย์ก็ด่าอีกจ้าแบบมึงจะเลื่อนเลยนักหนาเนี่ยเรือมันไม่ได้ว่างตลอดเลยนะอะไรเงี้ยมีปัญหาไหนขอเหตุผลก็บอกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวก็พี่ทิพย์ก็เลยบอกว่ามึงมีเวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งก็เลยไปเตรียมตัวสีนู่นนี่นั่นจะอะไรไปนักหนาแล้วก็โอเคแล้วก็พี่ทิพย์บอกว่าจะจองตั๋วเองหรือว่าจะให้ที่จองให้ก็เลยแบบตอนนั้นคือเหมือนหัวคิดอะไรไม่ออกปะแล้วก็บอกพี่ทิพย์จัดการให้หนูเลยค่ะพี่ทิพย์จะให้หนูบินกี่โมงอะไรยังไงพี่ทิพย์จัดการเลยแล้วก็เดี๋ยวค่าใช้จ่ายพี่ทิพย์ก็แจ้งหนูเหมือนกันเดี๋ยวหนูโอนให้เลยพาวจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยจากไทยมา LA เนี่ยก็ประมาณ25,000 26,000นี่แหละจำไม่ค่อยได้เหมือนกันคือเป็นคนขี้ลืมไม่ค่อยจำอะไรเว้ยก็เลยแบบรวมๆแล้วถ้าถามว่าเพื่อนหลายๆคนก็ถามว่าค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วเท่าไหร่ก็จริงๆก็เหยียบแสนนะเหยียบแสนก็จะมีแบบเงินติดตัวมาด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกพี่ที่ CTI ก็บอกว่าเอาเงินติดตัวมาสัก300 200-300 เหรียญแต่พาวอะเคยมาแล้วไงพาวคิดว่าเผื่อมีอุบิเหตุหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นพาวก็เลยบอกว่าเอามาสัก500 เหรียญดีกว่าค่ะแบบกลัวว่า200-300 เหรียญแล้วเดี๋ยวถ้าเราไปแล้วเกิดเรามีสิ่งไม่คาดฝันปัญหาไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยแล้วแบบคือพ่อแม่ไม่อยู่ข้างเราไงแล้วเราจะเอาเงินไหนมานู่นนี่นั่นใช่ไหมจัดการปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามา500 เหรียญก็ตอนนี้ก็ใช้ไปแค่ประมาณ30 เหรียญนี่ละมั้งค่ากาแฟกับค่าข้าวที่ไปกินมาเมื่อตอนเย็นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบประมาณนี้แหละค่ะประมาณ100,000ต้นอะไรเงี้ยถ้าไปกับคาร์นิวัลนะคะก็คือตอนแรกที่เรามาเนี่ยเราก็ต้องออกเองก่อนแล้วก็พอขากลับคอนแทค2เนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เราค่าตั๋วอะไรเงี้ยเขาจะออกให้เรานะคะโอเคพูดมาเยอะละเจ็บคอ
เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนเนาะพรุ่งนี้จะต้องตื่นตั้งแต่เช้านะคะเพื่อจะไปขึ้นเรือเพราะว่าข้างล่างเนี่ยล็อบบี้ก็แจ้งมาตอนที่เรากลับมาจากไปข้างนอกเขาก็บอกว่าให้มารวมตัวข้างล่างเนี่ยประมาณ8 โมงครึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตื่นเช้าๆหน่อยเพื่อที่จะแบบว่าไปกินอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวไปขึ้นเรือนะคะเขาก็จะเอาไปดรอปที่ที่เพียร์นะคะโอเคไปแล้วมีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าพาวมีอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวถ้าพาวแบบปุ๊บกลับมาเดี๋ยวพาวก็จะมาตอบนะคะว่าทำยังไงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะโอเคบ๊ายบาย